ออโตบานคือถนนขวัญใจสายซิ่งในเยอรมนีที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าบนโลกนี้มีถนนไฮเวย์ที่ไม่มีความเร็วจำกัดถนนเส้นนี้คุณสามารถขับความเร็วทะลุ300กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แบบไม่ผิดกฎหมายแต่อย่าลืมเช็คกระจกหลังนะครับเพราะคุณจะต้องหลบให้กับรถที่ขับเร็วกว่าถนนออโตบานเป็นถนนไฮเวย์ใหญ่แมงมุมที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองต่างๆในเยอรมนีถนนเส้นนี้ครอบคลุมพื้นที่กว่า 13,183 กิโลเมตรในการเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลทำให้ลดระยะเวลาได้อย่างมากเพราะเวลาคือสิ่งหนึ่งที่ประเมินค่าไม่ได้จุดหนึ่งของออโตบานคือมากกว่า 65% ของถนนไม่มีความเร็วจำกัดส่วนที่มีความเร็วจำกัดส่วนใหญ่จะอยู่ที่130กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้นหากอยู่ในเขตชุมชนจะควบคุมความเร็วที่50กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขตก่อสร้างจะควบคุมความเร็วที่60-80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแต่สถานการณ์ในส่วนของรถบรรทุกรถบัสหรือรถลากจูงความเร็วจะบังคับกำหนดไว้ไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากหลายๆคลิปที่ฮือฮากันมากบน YouTube นี่คือการทดสอบรถบนถนนหลวงของออโตบานในจุดที่ไม่มีความเร็วจำกัดอย่างช่องของ Radim Passer ได้เอาบูกติชิรอนมาทดสอบความเร็วแบบจัดเต็มซื้อรถแรงมาก็ต้องใช้ให้คุ้มเขาได้กดไปกว่า417กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถ้าไม่ได้บอกว่าเป็นรถคงนึกว่าเครื่องบินนะครับเนี่ยและยังมีอีกหลายคลิปที่ทำให้ทั่วโลกได้ตะลึงกับความสุดยอดของถนนเส้นนี้เช่นการขับแซงรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งอยู่ที่ความเร็ว300กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือการขับที่ความเร็ว300กว่าและโดนดิฟไฟขอทางเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของผู้คนที่ชื่นชอบความเร็วและความสะดวกสบายต่อการเดินทางเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการเดินทางไกลๆออโตบานสามารถลดระยะเวลาเดินทางได้อย่างมากแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องคำนึงถึงเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับอย่าลืมว่าการทดสอบรถพวกนี้ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายของรถประเทศนั้นๆและผู้ขับขี่ต้องคำนึงถึงสภาพการจราจรณตอนนั้นด้วยจุดเริ่มต้นของถนนออโตบานคงต้องย้อนไปก่อนสงครามโลกครั้งที่1ย้อนไปตั้งแต่ก่อนยุคของเวมาร์ Republic ที่คนระดับสูงของเยอรมันต้องการทำถนนหนทางจากกรุงแฟรงก์เฟิร์ตไปยังแฮมเบิร์กที่อนุญาตให้ใช้แค่รถยนต์เพื่อความสะดวกในการเดินทางแต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่1ได้เริ่มต้นขึ้นในปี 1914 ก็ทำให้ถนนเส้นนี้หยุดชะงักและ3ปีหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่1ได้จบลงในปี 1921 ก็ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างต่อลากยาวมาจนถึงในปี 1933 ในยุคของนาซีที่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์นั้นมองเห็นโอกาสของออโตบานว่ามันสามารถเป็นได้มากกว่าถนนธรรมดาแต่มันสามารถเป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารได้การที่พื้นถนนออโตบานทำด้วยคอนกรีตที่หนาถึง68เซนนั่นหมายความว่าถนนเส้นนี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่จะสามารถรองรับการลงจอดของเครื่องบินลำเลียงรถถังอย่าง Messerschmitt Me-323 Gigant ที่มีน้ำหนักกว่า43ตันและในช่วงยุคสงครามโลกครั้งที่2ออโตบานก็ถูกใช้ลงจอดทั้งเครื่องบินใหญ่เครื่องบินเล็กส่วนพวกรถถังติดตะขาบก็ได้สร้างความเสียหายกับถนนนี้พอสมควรจะมีการซ่อมแซมและพัฒนาถนนเส้นนี้เรื่อยมาหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ได้จบลงจนมาถึงยุคปัจจุบันออโตบานได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในถนนหลวงที่หนาแน่นและครอบคลุมพื้นที่มากที่สุดบนโลกรองจากอเมริกาและจีนซึ่งทั้ง2ประเทศนี้ใหญ่กว่าเยอรมนีถึง30เท่าถ้าเทียบด้วยสัดส่วนแล้วเยอรมนีก็ยืนหนึ่งครับว่าแต่การที่ผู้ขับขี่รถยนต์ขับรถยนต์โดยไม่มีความเร็วกำหนดมันปลอดภัยจริงๆหรอเพราะทุกคนคงน่าจะคุ้นชินกับข่าวอุบัติเหตุรถยนต์ที่หลายๆครั้งมันเกิดขึ้นเพราะความเร็วสูงถ้ามาดูสถิติกันจริงๆแล้วความเร็วอาจไม่ใช่เหตุผลหลักที่ทำให้ถนนนั้นอันตรายสถิติผู้เสียชีวิตบนท้องถนนของเยอรมนีอยู่ที่ 3.3 คนต่อ 100,000 คนและเมื่อเทียบกับแคนาดาที่ 4.7 คนฟินแลนด์ที่ 4.2 คนกรีซ 7.3 คนฮังการี 7.4 คนนิวซีแลนด์ 6.6 คนออสเตรเลีย 4.5 คนออสเตรีย 4.6 และประเทศไทยที่ 25.4 คนข้อมูลอ้างอิงจาก World Health Organization ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้นะครับเยอรมนีถ้าเมื่อเทียบกับประเทศเหล่านี้ที่ยกตัวอย่างมาแทบทุกประเทศมีความเร็วกำหนดอย่างเคร่งครัดแต่ทำไมความปลอดภัยบนท้องถนนถึงมากกว่าแต่ทั้งที่เยอรมนีในหลายพื้นที่ไม่มีกำหนดความเร็วเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดความปลอดภัยของถนนในแต่ละประเทศอาจไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วแต่หากเป็นวินัยในการจราจรและจิตสำนึกของผู้ขับขี่จะมีความเคารพต่อกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเช่นการไม่ฝ่าไฟแดงการหลบเข้าเลนช้าเมื่อไม่มีรถซึ่งคนเยอรมันเป็นคนที่เข้มงวดเรื่องนี้เป็นอย่างมากยกตัวอย่าง1เคสของผู้ชายคนหนึ่งครับที่กำลังเดินข้ามทางม้าลายแต่ไฟยังแดงอยู่เขาได้ถูกตะโกนด่าว่าเป็นฆาตกรเด็กเนื่องจากว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กที่อยู่ตรงนั้นและในเรื่องของความเร็วกำหนดในเขตชุมชนที่มีจำกัดไว้ผู้คนบนท้องถนนทำตามกฎระเบียบกันอย่างเคร่งครัดหรือแม้กระทั่งการเว้นช่องไว้1เลนเวลาการจราจรหนาแน่นเพื่อหลีกทางให้กับรถฉุกเฉินเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเยอรมันภาคภูมิใจและน่ายกย่องเป็นอย่างมาก
สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่คนเยอรมันทำกันเป็นปกติอยู่แล้วและนอกจากวินัยของผู้ขับขี่สิ่งที่ทำให้ถนนปลอดภัยคงหนีไม่พ้นอินฟราสตรัคเจอร์ของประเทศนั้นๆที่เอื้ออำนวยต่อการใช้งานได้อย่างปลอดภัยสุดๆไม่ว่าจะพื้นผิวถนนที่เรียบกล้องวงจรปิดครบครันความพร้อมของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เยอรมนีไม่เหมือนประเทศไหนบนโลกและยังมีหลายบทความที่มีทีมนักวิจัยได้ศึกษาเกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยของออโตบานผมแปะไว้ใน description นะครับเยอรมนีเป็นประเทศที่กฎระเบียบเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัยประจำปีของรถยนต์ที่เข้มงวดกันแบบสุดๆหรือที่รู้จักกันว่า TÜVs ก็คือสมาคมการตรวจสอบทางเทคนิคเข้าใจง่ายๆเหมือนมาตรฐานตรวจรถประจำปีบ้านเรานี่แหละครับสิ่งที่แตกต่างคงเป็นในเรื่องของความเข้มงวดและกฎต่างๆที่มีมากมายนี่ถ้ารถคันไหนมีรายละเอียดข้อบกพร่องแม้แต่เล็กน้อยก็จะทำให้ไม่ผ่านเกณฑ์กันได้แล้วยกตัวอย่างการจะนำเข้ารถ Jeep Wrangler จากสหรัฐที่เป็นสเปค US เข้ามาในเยอรมนีโดยผ่านการตรวจสอบของ TÜV นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากมีกฎเกณฑ์หลายอย่างที่ไม่ผ่านมาตรฐานเช่นกันชนหน้าเดิมโรงงานที่ไม่ปิด 50% ของล้อหน้าต้องหากันชนหน้าใหม่มาใส่สเปคของล้อเดิมโรงงานที่ยื่นออกมาจากโป่งล้อไม่ถึง1เซนก็ไม่ผ่านเกณฑ์หรือแม้กระทั่งใส่ยางเกินขนาดเดิมโรงงานทางบริษัทรถหรือล้อไม่ได้ทำเอกสารรองรับขนาดยางที่คุณใส่รถคุณจะไม่ผ่าน TÜV และถ้าคุณฝ่าฝืนขับรถที่มีอะไหล่แต่งเติมหรือชิ้นส่วนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบของ TÜV คุณมีโอกาสถูกยึดรถและใบขับขี่เนื่องจากคุณขับรถที่เป็นอันตรายต่อท้องถนนเพราะฉะนั้นการจะแต่งรถที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกชิ้นส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงจะต้องถูกชี้แจงและตรวจสอบโดย TÜV หรือถ้าคุณดื้อกรณีเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกหรือไม่ชิ้นส่วนรถที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบของ TÜV จะถูกอ้างอิงทำให้คุณเป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุนั้นๆและประกันจะไม่รับผิดชอบเพราะรถคุณไม่ปลอดภัยต่อท้องถนนอย่างไรก็ดีไม่ใช่ทุกประเทศที่สามารถทำแบบนี้ได้เพราะเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนล้วนแล้วมีหลายปัจจัยไม่ใช่แค่ที่กล่าวมาแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถช่วยกันทำได้คือการมีน้ำใจให้แก่เพื่อนร่วมทางไม่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรและขับรถอย่างมีสติตลอดเวลาหากคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมทามจาก Ideal Group Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในเอพิโซดต่อไปสวัสดีครับ